สุดสะกดทุกสายตาที่สาวริธิสาสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ทางช่องจะพามาพบกับน้องที่สาวริธิสายังมุกออนไม่ได้จริงๆค่ะสำหรับน้องที่สากับชุดแดงแรงฤทธิ์เรียกได้ว่าปังสุดๆกันเลยล่ะค่ะจะปังแค่ไหนเรามาติดตามชมกันเลยค่ะ